ไปทุกคนเดินทางไปตาดอีตูต่อเนาะเนี่ยเราตาดอีตูดปะอีตูดเบิ่งสถานที่บนเฮาพักช่วงเช้าๆเนาะ7-8 โมงกินข้าวกันตั้งแล้วทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิไปตาดอีตูดแล้วก็หลังจากนั้นก็สิกลับขึ้นเมืองปากเซ่ขึ้นเนาะเพราะว่าเฮามีเวลาอยู่2 วัน1 คืนอยู่บนเฮาพักนี่แม่นอยู่หัวเนาะทุกคนอยู่หัวร้อนเฮาสิเอาเครื่องฝากปลาไว้นำเจ้าของเกสต์เฮาส์เพิ่นแล้วก็สิไปไต่ตูดหลังจากทำมาตอนแรกประมาณ2 โมงครับจะสิกลับมาเอาเครื่องแล้วก็สิขามมื้อเด้อถามว่าเลยเครื่องฝากใส่เด้ฝากอยู่บอนบ่จ้ะอ๋อเอาเลยได้คุณพี่ไม่ใช่แหละผู้อ่านเสาอ่ะอาหารคลีนไปเจออยู่ข้างบนน้องเบอร์27ป่ะหรือ17เอาไว้ใส่ไม่เครื่องปลามาปลาที่เซารถจ่าเลิกเอารถตอนกลับบ่จะคอยนะหรือว่าต้นมาส่งรถตอนมาส่งรถจะคอยเนาะจึงคอยเช็คเอาเนาะจึงคอยจ่ายเนาะโอเคจะพอได้ไปล้างอ่ะซื้อเนาะทุกคนวันที่2เนาะเราเดินทางไปคือเขาบอกวันอะไรเนาะตาที่ตูเขาเซารถคือเก่าเหมือนคันหนึ่ง15,000โอ้เด็กเก็บเติมไป let's go มาเบิ่งทางขามเนาะทุกคนเขาขี่รถมาเขาจะเห็นเป็นป้ายบอกเนาะทางไปตาดอีตูดแบบนี้เลยทุกคนนี่จะเป็นทางขามตอนนี้กำลังโทรหาเฮือเขากำลังมาขามเอาเนาะเบิ่งทีมงานเฮามื้อนี้ก็มาอยู่นำกันอยู่3 คนเนาะคือมีไฟนะมีไฟในเข้ามานี่ไปเซอร์โบแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่ ฝากติดตามส่งไปเซอร์โบหน่อยเด้ออาจารย์ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดติดตามเลยก็อย่าลืมเนาะก็คือกดรีพอร์ตนำบ่ได้นะบ่ผ่านตัวนั้นไม่ผ่านค่ะอันนี้ซุนเซอร์เวเนาะถ้ามาอยู่นำกันอยู่3 คนถ้ามานำกันอยู่3 คน3 คน1 2อยู่3 คนมานำกัน3 คนทุกคนเนาะเบิ่งตอนนี้เขากำลังขามเอาให้บอกกำลังมาโอ้อากาศยามเสาร์ดีได้ทุกคนไปทุกคนเพื่อเข้ามาแล้วปอดเบรกก็มากินกัดบาดเดียวเลยคนหลายไว้มื้อนี้มันหลายฝรั่งไปไม่ใช่ฝรั่งกับเราโอ้ยเราไม่ใช่อยู่บนนี้เฮ้ยพอแล้วขึ้นงานแล้วไป let's go เย็บตื่นทุกคนเบิ่งตื่นเลยเพื่อใหญ่ไปบ่ได้เลยนี่ไปได้แต่เพื่อจับเพื่อได้น้อยตื่นย่างขามก็สิได้ได้นี่ขึ้นมาคันเรามาคาเพื่อเนาะทุกคนเอาคนที่บ่ลึงเส้นทางที่ว่าบ่ลึงทางเดียวมันได้มันตื่นมันเลิกนะผมยินเดียวเสียเหือเลย
ระวังระวัง ไม้ ขั้นเท่าไหร่10,000กีบเนาะไป10,000กีบอ๋อ เท่าไหร่อ่ะ เข้าใจแล้ว 30,000 10,000กีบไปต่อทุกคนอีก2กิโลเนาะราคาขามเหือกะโอเคอยู่เนอะทุกคน คนถามว่าเป็นคนกะคนหนึ่ง5,000กีบขามจากรอนหัวรอนคอนมาใส่หวานส้มเนาะถ้ามีรถถ้ารถถีบก็ประมาณ10,000กีบก็ต่อคันรวมทั้งคนเลยกะโอเค มันเป็นแบบสถานที่ว่าคนเที่ยวมาได้นั่นสนามบินที่บอกพายคายักเนาะคือเขาได้เห็นอยู่นะพายคายักมันเข้าไปเป็นทัวร์เป็นกลุ่มเลยนะลมเย็นดีทุกคนเขาไปเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบพี่นอกสิก็สบายทุกคนเพราะว่าเขาตอนแรกเขาบอกเข้าใจฮะก็สามารถถามแล้วก็ถามคนในพื้นที่เนาะเขานาซิฮูดีเส้นทางหรือว่าโมนได้ที่ควรไปฮัลโหลฮัลโหลฉันว่าอยากเกือบทุกคนเนาะที่ว่าเขาเจอกับเด็กหน่อยในแถวนี้นะถ้าถามว่าฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวแบบมันมีนักท่องเที่ยวมาหลายนะส่วนใหญ่เป็นคนมาจากยุโรปเนาะมาจากยุโรปแบบเวลาเห็นเนี่ยเขาจะทักทายฮัลโหลฮัลโหลประมาณไปนี่ประมาณสำเลยบอกประมาณ200-300 เมตร 200 ประมาณ200เนาะอ๋อไปในเดียวครัวอ๋อเลยมันก็มีรถถีบทางรถถีบเข้าไปได้เนาะ ครับ อ๋อเลยขอบใจคือมึงอยากเข้าไปถามคนในพื้นที่เนาะที่ว่าอยู่ใกล้ๆเขาถามเพิ่นว่ายังไกลเพราะว่ายังบ่ไกลเนาะประมาณ200-300 เมตรเนาะทุกคนไปต่อทุกคนเขามาหอดแล้วทุกคนในที่สุดเท่ากับไรมาหอดตาดอีตูดปันรถมาไกลเติบทุกคนไกลเติบเบิ่งทุกคนได้ใส่เบิ่งเห็นบ่เท่านาสิยางลงไปลุมมันนาสิมีบอลให้ดินที่ว่าดีกว่านี้ทุกคนนาสิลองยางลงไปลุมดิแต่ว่าตอนนี้ฮอดร้ายทุกคนก็แนะนำมาถ้าพระซิมาเนาะถ้าพระซิมาก็ต้องเกี่ยมให้ดีเนาะเกี่ยมนำเนาะเพราะว่านี่อากาศมันร้อนเกี่ยมนำเทื่อนำมานำเทื่อไม่ได้อยู่เนาะประมาณตุกหรือ2 ตุกก็ดีรถทางนี้นี่นะซีเมนทางลงทุกคนเฮ้ยพวกกันไดเป็นไงล่ะตามไปดูอากาศฮอตเลยนี่ต้องตามทำเลยละ
มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้ว่าน้ำตกตาดอีตูดมาหอดในตรงไออาบทุกคนมาหอดเลยมันหอดอีหอดอีตรงไออาบกันตรงแก่สุดตรงนั้นน้ำไหลนะทุกคนเบิ่งน้ำไหลอันตรายเนาะท่านมาแบบนี้มันทางที่ดีตรงนี้ไกด์มาดำบางคนเที่ยวโบงเคยแบบลอยน้ำผมเป็นในประมาณนี้นะแต่คนที่วายานนะตรงนี้ไกด์นำโอเคโอ้สดชื่นมาก อันนี้กระพูคือการเอาทุกคนประเภทเรือยังหวะเดี๋ยวนาสิเป็นบอลกับลักป่าที่วะเนาะเนี่ยบอกว้าวลมแห้งอย่างนี้ทุกคนสวยงามมากสวยงามมากเขาไปไกลนำตุ๊กตาเลยเนาะเข้าต้องล่องแหละเขาต้องล่องไปแล้วยาเข้าไปยังมาหอดอ่ะต้องล่องตุ๊กตาตุ๊กตาบัสไปคว้าไปลมแห้งโดนลมแห้งลมแรงมากทุกคนว้าวเฮ้ยไงโอ้โหว้าวโอ้ my god จอดเลยต้องใส่ว่าทุกคนร่มเนี่ยมันมาในใจร่มมันเป็นน้ำมันทางว่าแห้งได้น้ำมันตรงมันเองร่มได้